ดังนี้ค่ะดิฉันนางสาวพิมพ์ชมพูแก้วสนินเลขที่4ค่ะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิราทิพย์เกษามูลเลขที่16ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกนิตาแสนสิริเลขที่26ค่ะค่ะงั้นพวกเราก็ไปเริ่มพรีเซนต์ของงานกันค่ะค่ะสำหรับการแจ้งเตือนสัญญาณไฟจราจรนะคะมีทั้งหมด3รูปแบบค่ะรูปแบบแรกคือรถหยุดคนข้ามถนนรูปแบบที่2รถวิ่งคนหยุดข้ามถนนส่วนรูปแบบที่3เป็นไฟเหลืองค่ะรูปแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่งั้นเราลองไปดูสัญญาณไฟจราจรของเรากันเลยค่ะค่ะจากที่เห็นนะคะด้านนี้เป็นไฟจราจรของคนข้ามถนนด้านนี้เป็นไฟจราจรของรถยนต์ค่ะจะเห็นได้ว่าด้านของคนข้ามถนนเป็นไฟเขียวด้านของรถยนต์เป็นไฟแดงหมายถึงช่วงนี้เป็นช่วงของคนข้ามถนนและรถหยุดค่ะต่อมาจะเห็นได้ว่าไฟด้านคนข้ามถนนเป็นไฟแดงและด้านของรถยนต์เป็นไฟเขียวหมายถึงช่วงนี้เป็นช่วงของคนหยุดข้ามถนนและรถวิ่งค่ะค่ะรูปแบบสุดท้ายนะคะคือไฟเหลืองค่ะเป็นช่วงที่รถหยุดวิ่งและคนหยุดเดินค่ะค่ะนี่คือโค้ดของโปรแกรมของเรานะคะค่ะตรงวอยลูปนะคะเราก็จะเขียนดิจิตอลไลท์นะคะก็อย่างที่เห็นนะคะคือเรทตรงนี้ก็คือจะบอกว่าเราจะให้หลอดไฟตัวไหนนะคะเปิดหรือปิดค่ะเช่นบรรทัดแรกนะคะบรรทัดตรงนี้นะคะเรท4ก็คือตรงนี้ค่ะนี่นะคะคือหลอดตัวแรกเลยค่ะเรากำหนดเพราะว่าเราเชื่อมต่อกับสายไฟมันเชื่อมต่อกับเรท4นะคะมันก็เลยเป็นเรท4ค่ะแล้วข้างหลังนะคะที่กำหนดให้เป็น1นะคะก็เพราะว่าถ้าเป็น1นะคะก็แสดงว่าเราจะให้หลอดไฟตัวนั้นน่ะเปิดค่ะแต่เกิดว่าเรากำหนดให้ข้างหลังเป็น0ก็แสดงว่าเราจะกำหนดให้หลอดไฟตัวนั้นปิดค่ะแล้วถ้าเราอยากจะให้หลอดไฟนะคะสว่างขึ้นพร้อมกันค่ะเปิดขึ้นพร้อมกันนะคะเราจะเขียนดีเลย์กำกับไว้ตรงบรรทัดนี้เลยนะคะบรรทัดสุดท้ายของที่เรากำหนดนะคะว่าจะให้หลอดไฟกี่ตัวนั้นสว่างหรือดับนะคะแล้วตัวดีเลย์นะคะก็จะเป็นตัวบ่งบอกวินาทีค่ะ 10,000 วินาทีนะคะก็คือเท่ากับ10 วินาทีนั่นเองค่ะและนี่ก็คือแบบจำลองบนท้องถนนของเรานะคะนี่คือเส้นทางที่รถสัญจรค่ะส่วนเส้นทางนี้นะคะจะเป็นเส้นทางที่คนเดินข้ามถนนค่ะเมื่อไฟเขียวนะคะรถที่สัญจรนะคะก็จะรื่นไปได้ค่ะแล้วระหว่างนั้นนะคะไฟบนทางเดินของคนนะคะก็จะเป็นสีแดงซึ่งคนนั้นก็จะหยุดรถค่ะที่เราทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะอะไรนั่นก็เป็นเพราะว่าสมัยนี้นะคะผู้คนนะคะทั้งเร่งรีบการจราจรบนท้องถนนเนี่ยก็จะเกิดการติดขัดค่ะเพราะว่าผู้คนนะคะอาจจะทำธุระส่วนตัวระหว่างที่ติดไฟแดงไม่ว่าจะกินข้าวแต่งหน้าอาจจะปั่นงานบนรถนะคะจนลืมไปว่าเฮ้ยไฟอาจจะเขียวแล้วนะคะโปรเจกต์ของเรานั้นก็จะเชื่อมต่อกับ Internet of Things ค่ะซึ่งจะส่งเมสเซจเข้าไปในโทรศัพท์ของคุณนะคะเพื่อแจ้งเตือนว่าอีก10 วินาทีเนี่ยสัญญาณไฟจราจรเนี่ยจะเขียวแล้วนะคะซึ่งตอนนั้นพวกคุณก็จะต้องหยุดการทำกิจกรรมบนรถค่ะเพื่อเตรียมตัวออกรถได้แล้วค่ะแล้วก็จะมีสถานการณ์ตัวอย่างนะคะเราไปชมกันเลยค่ะนี่คือสถานการณ์ตัวอย่างค่ะไฟแดงสมศักดิ์ครับอีก10 วินาทีไฟจะเขียวสะดวกจริงๆ
และในอนาคตต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอ